วุ่นวายได้นกเหรอนะได้นกมาก่อนไปเอานกอ่ะน่าน่าไปแล้วแล้วไปนอนอยู่อย่างฮั่นนั่นเอาแต่ละคนนะเอาเอ้ยเอ้ยมันปุ่งอืมมีแมวโจมตีพี่สามโจมตีโจมใส่นี่แมวจูโจมนอนอยู่อย่างฮะอยาคาราบให้เหมาะนะอืมอยาคาราบให้มาเนี่ย